ช่างแม่งความเป็นพระเอกคำนี้ดีผมเคยทำงานมากสุด28 วันในหนึ่งเดือนนะเงินชื่อเสียง enjoy กับทุกอย่างที่มันเข้ามาเอาอีกไม่ว่าจะเป็นการเล่นละครหรือการใช้ชีวิตเหมือนกอดความสำเร็จเดิมไว้ตลอดเวลาชีวิตเลยไม่ไปไหนเลยคุณเรียนรู้มันอย่างไรคุณรับมือกับมันอย่างไรวันบันเทิงทอล์กกับผมฟิล์มธนภัทรครับอยากเล่นบทที่เป็น LGBTQ เพราะเรารู้สึกว่าเป็นบทที่เราไม่เคยเล่นฉีกจากเดิมแบบมหาศาลเราอยากเข้าใจแล้วฟิล์มทำกันบ้านยังไงผมก็ไม่ได้วางตัวเองเป็นแบบไหนผมก็แค่เป็นผู้ชายหนึ่งคนที่ชอบผู้ชายแล้วก็ตีความและรู้สึกว่าตัวเองอยากได้รับการทนุถนอมผมไม่ได้มองตัวเองว่าตัวเองเป็นเพศไหนแต่ผมแค่รู้สึกก็ผมชอบผู้ชายพอเราไปเล่นละครเรื่องนี้เล่นละครคุณชายเป็นเทียนเราถึงเขาจะไม่ต้องไปหาคำนิยามมันจำกัดว่าคุณจะเป็นเพศไหนคุณก็แค่มีความรักและเป็นมนุษย์หนึ่งคนและมนุษย์ทุกคนก็มีค่าเท่ากันในฐานะมนุษย์หนึ่งคนในบทของเทียนดูรายการที่ชื่อว่า Queer Eye ซีซั่นที่ผมดูเป็นซีซั่นที่พิธีกรมี5 คนดูวิธีการพูดวิธีการคิดจังหวะทุกๆอย่างเพื่อที่จะหาในแบบของเราเพื่อที่จะเอามาผสมกับตัวละครเทียนที่เราสร้างมาแล้วให้มันออกมาเป็นเทียนที่เรารู้สึกว่ากลมกล่อมที่สุดคนอย่างผมไม่มีทางเลือกมากนักหรอกคุณถ้าอย่างนั้นต่อไปให้ผมเป็นทางเลือกหนึ่งของคุณก็แล้วกันนะตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอแล้วชื่อคุณเขียนยังไงหรอที่เราพบเจอก็เธอไว้ลูกให้อยากใช้ชีวิตอย่างมีความสุขคุณคิดว่าละครเรื่องนี้มันจะบอกอะไรกับคนดูในแง่ความรักครอบครัวสำหรับผมนะผมว่าละครเรื่องคุณชายเนี่ยคีย์แมสเสจที่ละครเรื่องนี้อยากให้กับคนดูคือความรักคือความรู้สึกที่ดีที่เรามีให้กับคนหนึ่งคนไม่จำกัดเพศอันนั้นแหละคือความรักที่แท้จริงความรู้สึกที่ดีที่เราหวังดีที่มีให้ต่อคนหนึ่งคนนี่คือคีย์แมสเสจในเรื่องความรักของละครเรื่องคุณชายในมุมของพี่น้องที่เป็นเทียนกับหยางซึ่งหยางเป็นผู้ชายแท้ส่วนเราเป็น LGBTQซึ่งต่างแม่กันและแม่ก็เกลียดกันและเขาก็อยู่ให้เกียรติกันแต่เรากลับรักกันเหมือนพี่น้องแท้ๆซึ่งตายแทนกันได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันอยากให้พี่รู้ว่าฉันจะอยู่ข้างๆพี่เสมอเพราะถ้าลงโทษน้องคุณพ่อก็ต้องลงโทษผมด้วยพูดถึงการทำงานกับเจนเดียวกันก่อนกับมิลลี่แจมตรงๆเป็นเจเนอเรชันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำงานด้วยความไม่กดดันทำงานด้วยความสบายใจการทำงานกับรุ่นพี่ไม่ว่าจะเป็นพี่ป๊อกพี่แท่งพี่เป้ยพี่เดือนพี่กิ๊กและคนอื่นๆมันเป็นการทำงานที่คอยทำลายขีดจำกัดความสามารถของตัวผมเองซึ่งผมชอบตรงนี้มากถ้าเป็นแบบแล้วสืบทอดตระกูลไม่ได้ผมก็ไม่เอาครับนายแม่ต่อไปนี้ให้มารับค่าแรงที่ฉันคนเดียวฉันจะเป็นคนดูแลเรื่องการเบิกจ่ายให้ในตรงเองมันไม่มีความลับอะไรเลยถ้าความจริงวันหนึ่งมันเปิดเผยขึ้นมาจะหาว่าอวดใจร้ายแล้วกันวันนั้นเนี่ยที่ละครเมีย 2018 มันสำเร็จมากๆเนี่ยฟิล์มรู้สึกว่าตัวเองมีอะไรเข้ามาปะทะตัวเองมากแค่ไหนก็ทุกอย่างมีงานทุกวันเลยมีงานทุกวันผมเคยทำงานมากสุด28 วันใน1 เดือนนะ28 วันติดกันนอนน้อยสุดก็คือ2 ชั่วโมงวิ่งงานมากสุดวันหนึ่ง5 งานโอ้โหพระเอกคนหนึ่งที่เป็นดาวรุ่งมาเป็นพระเอกดาวรุ่งซุปตาว่าที่คนจับตามอง
ช่อง ก็ วัน กิ เตรียมจะปั้นให้ ก็ เป็น ไม่ขนาดนั้น มันณโมเมนต์ตรงนั้นมันอาจจะเป็นแบบนั้นนะจากคนนอกมองนะคุณได้รับอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงไปไหม ถ้าพูดแบบไม่โกหกเลยอะเงินชื่อเสียง แล้วฟิล์มรับมือยังไง มีวันที่รับมือไม่ได้ มันมาแบบไม่รู้ตัว เราก็หลงไปแบบไม่รู้ตัวเหมือนกัน enjoy กับทุกอย่างที่มันเข้ามา แล้วรู้สึกว่ามันคือวินาทีที่เราควรจะได้รับมัน หลังจากที่เราพยายามมันอย่างเต็มที่กับการแสดง แล้ววันหนึ่งเราก็ได้ตกผลึกกับตัวเองว่า นี่ก็ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ เราไม่ได้อยากมีชีวิตแบบนี้ไปทั้งชีวิต ถ้าเราอยากมีความรักที่ดี เราก็ต้องมอบความรักที่ดีให้กับคนอื่นก่อน คือผมจะบอกว่าชื่อเสียงเงินทอง ถ้าเราไม่ handle สภาพจิตใจตัวเองดีๆ มันจะขยายสิ่งที่อยู่ที่เป็น dark side ของเรา มีโอกาสสูงมากที่จะขยาย dark side ของตัวตนของคนคนนั้น แล้วมนุษย์ที่ชื่อฟิล์มธนภัทรวันนั้นแฮนเดิลมันได้ไหมกับชื่อเสียงที่มันถาโถมเข้ามา ได้ไม่100%ถ้าย้อนกลับไปตัวผมที่อายุ 29 แล้วมองย้อนไปปี 2018 ผมคง handle มันได้สัก 40-50% โอ้ไม่เยอะเลยนะ ใช่ครับไม่เยอะ ทั้งนี้คุณเชื่อมาเสมอว่าอุ้ยไอชื่อเสียงเงินทองมันสบายจิ๊บจ้อยก่อนหน้านั้นถูกไหมแต่พอมันเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวจริงๆเอางี้พี่เปรียบเทียบเหมือน3ล้อถูกลอตเตอรี่แบบนั้นอารมณ์แบบนั้นปะ ไม่ขนาดนั้น ผมเข้าใจว่าเงินมันหาไม่ยากแม้วันนี้เราจะมีเยอะ แต่เราเคยผ่านจุดที่กว่าจะได้เงิน 400-500 บาท ในแต่ละวัน อืม มันยากมากขนาดไหน เราต้องเหนื่อยขนาดไหน อืม มันก็เลยไม่ถึงขนาดนั้น อืม แต่ถามว่ามีช้อปปิ้งไหมมีทุกอย่าง อืม แต่ไม่ได้ใช้จนหมดเกลี้ยง แล้วดึงตัวเองกลับมายังไงครับ มันเหมือนพอเราได้ลองใช้ชีวิตไปอะเหมือนเราเริ่มตกผลึกกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ แล้วมันว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆ เราก็ได้ทำในสิ่งที่เราอยากที่จะทำแล้วแต่ทำไมเรารู้สึกว่า เราไม่มีความสุขเท่าที่เราวาดฝันไว้ทำไมเรายังมีความทุกข์อยู่ในใจอยู่ แล้วคุณค้นพบอะไรว่าอะไรทำให้คุณไม่มีความสุข สุดท้ายแล้วนี่ไม่ใช่ชีวิตที่เราต้องการเหมือนที่ผมพูดไปตอนแรก ถ้าเราอยากได้ความรักที่ดี เราต้องให้ความรักที่ดีก่อน เริ่มจากวันที่ไม่มีอะไร เริ่มจากศูนย์สู้มาด้วยตัวเองทุกอย่าง ไม่มีใครสนใจไม่มีคนมองโดนผู้หญิงทิ้งเพราะไม่มีตังค์ผู้หญิงทิ้งไปหาผู้ชายที่รวยกว่า ผมเจอมาทุกรูปแบบ พอวันนี้มีคนเข้ามามันแน่นอน เราก็ เราก็เลยอยากที่จะใช้เวลาต ใช้ รงนั้ ชีวิต น เต็มที่ ที่เราอยากที่จะมีให้คุ้มค่าที่สุด แล้ววันหนึ่งมันก็เลยตกผลึกว่า สุดท้ายก็ไม่ใช่ชีวิตที่เราต้องการ หลงแสงสีงานเงิน มันส่งผลกระทบกับการทำงานอาชีพนักแสดงของคุณไหม สำหรับผมไม่นะ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วผมให้งานเป็นที่หนึ่งเสมอ ใครก็ตามที่เข้ามาแล้วทำให้งานเสีย ผมพร้อมที่จะตัดเขาทิ้งออกจากชีวิต เพราะว่ากว่าที่เราจะมาถึงจุดนี้ได้เราผ่านอะไรมาเยอะมาก เราเดิมพันอะไรมาเยอะมาก ผมไม่พร้อมที่จะแลก ผมไม่พร้อมที่จะเอาความสำเร็จไปแลกกับความสนุก เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมรู้สึกว่าเสี่ยง ผมจะตัดความเสี่ยงนั้นทิ้งทันที ผมไม่ได้ทำงานเลี้ยงแค่ตัวเอง ผมต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ตัวเอง ก็เรียกว่าไม่หลงมากแล้วกันอย่างเงี้ย ถ้าพูดมาอย่างเงี้ยก็ แต่ คือ สำหรั ยั บ ง ผ มี ม ส คือหลง ติ ผมมีสติที่ดึงตัวเองกลับมาทัน ใช่ไหม แต่ผมก็แลกกับอะไรหลายอย่างไป ผมแลกสิ่งที่มีค่าในชีวิต สิ่งที่มีค่ามากในชีวิต ตัวเองไปกับช่วงที่หลงแสงสี คนคนหนึ่งที่เดินไปสู่จุดที่เหมือนปีนภูเขาเนาะการจะก้าวไปสู่ภูเขาลูกต่อไป ความสำเร็จลูกต่อไปอ่ะมันน่าจะยากขึ้นนะ เพราะเราอาจจะถูกฉุดดึงด้วยความสำเร็จฟีมีอารมณ์แบบนั้นไหม มีครับ เป็นจุดที่เรารู้สึกโดยไม่รู้ตัว เหมือนกอดความสำเร็จเดิมไว้ตลอดเวลา เราไม่รู้ตัวเลยจนมีพี่ๆมาพูด ว่าที่ผ่านมารู้สึกว่า ไม่ว่าจะเป็นการเล่นละครหรือการใช้ชีวิตเหมือนกอดความสำเร็จเดิมไว้ตลอดเวลาชีวิตเลยไม่ไปไหนเลย กอดความสำเร็จเดิมอะครับไม่อยากจะสูญเสียมันไป ไม่อยากจะเอาอะไรมาแลกแล้วอยู่ในเซฟโซนของตัวเองตลอดเวลา อยู่ในเซฟโซนของความสำเร็จที่เราเคยได้รับ หมายความว่าฟิล์มก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันสำเร็จแล้วมันทำให้เราไม่พัฒนาตัวเองเหรอครับหรือว่ายังไง ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราทำงานดีแล้ว เราไม่โหยหาการพัฒนาไปมากกว่านี้ เราเลยไม่โหยหาการพัฒนา มันไม่เหมือนตอนที่เรายังไม่สำเร็จที่เราโหยหา
การพัฒนาตัวเองมากขึ้นไปเรื่อยๆโหยหาเอาอีก เอาอีก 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 อะไรเปลี่ยนคุณนะทำให้คุณมาจนวันเนี้ยการแสดงของคุณมันฉายแสงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะผมรู้สึกว่า ขอบคุณครับ ตั้งแต่รักแรกพบมันฟิล์มมันกลับ ไม่ได้ฟิล์มมันกลับมา ฟิล์มคนใหม่ว่ะ ผมรู้สึกแบบนั้นนะ แต่คุณรู้สึกแบบนั้นหรือเปล่าว่าคุณเป็นคนใหม่ ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขมากขึ้น โอเคเรารู้ตัวแล้วว่าเราอยู่ในเซฟโซนของตัวเองมานานพอแล้ว เราได้มองย้อนกลับไปเราอยู่ในกรอบเซฟโซนของตัวเองตลอดเวลา ถ้าเราอยากที่จะไปต่อ เราต้องเดินก้าวออกมาจากเซฟโซนของตัวเอง ผมก็เลยโหยหาบทที่ท้าทายโหยหาความสุขทางด้านการแสดง มันเจอความสนุกอะเราอยากจะเล่นบทอะไรก็ได้โดยที่ช่างแม่งความเป็นพระเอก คำนี้ดี ช่างแม่งคนจะชอบช่างแม่ง แต่ตัวเรามีความสุขตอนแสดง ช่างแม่งความสำเร็จ ช่างแม่งที่ผ่านมาเป็นไงช่างแม่ง แล้วถามตัวเองว่ามึงมีความสุขกับการแสดงในเวลานี้ในเรื่องนี้หรือเปล่า มันเริ่มตั้งแต่เรื่องไหนคุณจำได้ไหมไอความรู้สึกแบบเนี้ยที่คุณ อย่างเรื่องแรกที่พี่พูดคือรักแรกพบ ใช่ไหมผมรู้สึกได้เลยว่าคุณแบบ เพราะผมช่างแม่ง แต่ผมสนแค่ว่าตัวกูมีความสุขหรือเปล่าที่ได้เล่นเรื่องนั้น การเล่นที่เป็นธรรมชาติอย่างที่คุณบอก ไม่ห่วงความเป็นพระเอกวันนี้เราคุยกันเรื่องเป้าหมายความสำเร็จต่างๆ ก็ได้เห็นฟิล์มแชร์มามีช่วงหนึ่งเราเคยยึดติดกับมัน ครับ วันนี้เราปล่อยวาง ถ้าวันหนึ่งฟิล์มไปสำเร็จอีกขั้นหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเราจะไปติดกับดักความสำเร็จแบบเดิมอีกไหม ผมว่าผมจะไม่ติดกับดักเดิม เราเคยเห็นตัวเองตอนติดกับดักมาแล้ว เราจะไม่ผิดพลาดแบบเดิม เมื่อไหร่ก็ตามที่เราแบกความสำเร็จมาด้วยตลอดเวลา จิตใต้สำนึกของเราจะโฟกัสอยู่ที่ความสำเร็จเดิมตลอดเวลา แต่เมื่อไหร่ก็ตามต่อให้เราเก่งแค่ไหนแล้วเราเดินมาตัวเปล่าอะโฟกัสของเรามันว่างเปล่าและมันพร้อมที่จะโฟกัสไปที่จุดเป้าหมายใหม่ เพียงแค่จุดเดียว มีอีกหนึ่งเรื่องที่ผมปลดล็อกตัวเองได้แล้วเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่ทำให้เราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น เราไม่ได้อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อตัวเราเอง แต่ผมอยากเล่นดีขึ้น อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อให้อะไรกับคนอื่น เพื่อให้อะไรกับสังคม ความสุขมันไม่ได้เริ่มผูกกับที่ความสำเร็จตัวเอง แต่ความสุขผมเริ่มไปอยู่ที่การที่ผมได้ให้อะไรกับคนอื่นมากกว่า ผมรู้สึกว่าแรง drive หรือ passion หรือ motivation ตรงนั้นน่ะมันมีมากกว่าเพียงเพราะเราอยากทำเพื่อตัวเอง หาเป้าหมายใหม่ให้ชัดเจนโฟกัสกับมัน แล้วลุยให้เต็มที่พอ โคตรเท่เฮ้ยจริงๆ คุณเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยนะ ฟ้าหน้าดินใจความรักเราจะข้ามผ่านไปแค่เส้นไว้เท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักเธอไม่แพ้สิ่งใด ถ้าชอบวันบันเทิงทอล์กนะครับ อย่าลืมกด subscribe วันบันเทิงด้วยนะครับ